วัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ FC เบิร์ดสุขุสุขนครับยินดีต้อนรับพี่น้องไปสู่สุขุสุขนเข้าสู่ช่องเบาบนไทยสิ่งครับครับที่นี่อยู่กับหน้างานของไอ้นุ่มเวทแดงครับหน้างานคูนโพ่นครับพี่น้องเอานั่นแหละครับซื้อมังนี่ละถุงขาวๆนี่ครับบออันนี้เป็นไรครับเหมาครับพี่น้องเหมา 3,000 บาทนี่ครับไอ้นุ่มเวทแดงยำมาข้าวเดียวครับลุยงานช่วงกินข้าวเที่ยงแล้วครับพี่น้องตอนนี้กะบ่ายสองครับบ่ายสองนิดๆกะโอ้ได้ร้ายเลยครับพี่น้องถ้าเป็นรถหน่อยเบิดมือครับจักสีเหลียวไปแล้วพี่น้องดิเอาโอ้กะหลายเติบอยู่ด้วยครับเด้อนี่ครับเบิ่งครับพี่น้องพี่หน้างานเบิ่งเอารถใหญ่ครับโยมมาข้าวเดียวดินเปียกๆครับถ้าไม่พอดินแกนกับจักเลยครับกับจอฟอร์ดตัวของ10กับตัวที่เด็ดกับตัวนี้เอาเล่าใจขนาดครับดุนยอดนิยมครับปั๊มกลมไม่ดีโตนี่ครับว่าสีเตี้ยเสื่อนไล่เสียงแขนแห้งครับว่านั่งอยู่ปลายท่อเอาเนี่ยพ่อใหญ่เรายับฐานอยู่หรอเฮ้ยพ่อใหญ่พวกหันยังอยู่ซื้อพวกใหม่อยู่ว่าเขาสีแล้วไว้ยับไปอีกสมเดือนโอ้บ่ตรงกันก็ต้องฝุ่น
สีเขียวเงือกเงือกโอ้แรงได้ใจดีกับคันนี้ยอมรับเลยบวกกับคนขับนะครับให้ขึ้นครับกับว่าแห้งคือเพิ่นหานโอ้พ่อใหญ่แล้วขายบอกผีกหมานแน่นอนแต่ว่าได้แต่คูนโพ่นอีกโอ้โอ้ยุ้มมาได้แก่เลยครับปักมาเลยโอ้แห้งกว่าขนาดโอ้โหโอ้แห้งอยู่ไกลแห้งเฮ็ดหอดเว้ยอย่าไปตามจังหวะรถกระแทกอุ้ยวันสิงัดบ่ออกถ้างัดบ่ออกถอยหลังบ่ขึ้นพะโล่ด้วยเนาะฝ่อนย่อๆไว้นั่นมันละแรงบ่ขนาดครับเอาไว้เจอกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้บ่าวบนรถไถสิ่งน้ำในกันนะครับเพื่อว่าพลาดคลิปใหม่ๆกดมากกระโลงไว้ครับพี่น้องครับคลิปใหม่ๆมากกระเด้งดึงกระโดดอาจจะเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปสวัสดีสักวันนะครับสวัสดีครับ